คือปอดสมัยเป็นเด็กหน่อยนะจ๊ะมันระบาดนะโรงเรียนไหม แสบคอยเด้น้ำไม้ชาแนลสวัสดีค่ะพบกันอีกเช่นเคยนะคะพี่น้องกับน้องไม้สาวอุดรจันทร์สินแลนด์มื้อนี้น้องสิพาพี่น้องมากินใส่ไก่ย่างจ้ะพี่น้องใส่ไก่ย่างตลาดนี่ละจ้าเลยก็ได้นี่น้ำจิ้มแต่ว่าไม่ใช่น้ำจิ้มร้านนะจ๊ะน้ำจิ้มอันนี้อีนมปั่นเองจ้ะพี่น้องย้อนไว้เด็กหน่อยเนาะพี่น้องอันแบบว่าขายหนาโรงเรียนน่ะนะใส่ไก่ตะกี้ไม้ละบาทเด้อพี่น้องอันนี้ไม้ละ5 บาทจ้ะน้ำลายแตกแล้วพี่น้องพักเกมของเฮากับมีโหระพาสลัดและก็บักแตงเด้อพี่น้องมาจ้ะบ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงจวดเลยจ้ะน้ำจิ้มเด็ดๆข้นๆเบิ่งพุ่นน่ะอีดมปั่นเอานะคะแสบคอยเด้หลังเลิกงานคือเก่าจ้ะพี่น้องฝนตกเนาะได้ยินเสียงฝนบ่จ้ะเขาสู้หนาฝนอย่างเป็นทางการแล้วเนาะมิถุนามาจ้ะพี่น้องมากินใส่ไก่กับนมไม้คือปอดสมัยเป็นเด็กหน่อยนะจ๊ะมันระบาดนะโรงเรียนไหม แซ่บคักสดกันนะบัดนี้พี่น้องน้ำจิ้มแซ่บๆนี่ไหมแซ่บคอยเด้น้ำจิ้มคนแซ่บแห้งพี่น้อง
ฟินมาเด้อพี่น้องมาเด้อหืมเสียงฝนปอแปะปอแปะพวงบินตำไม่ได้ใส่นอกบัดเนี่ยเด็กเลยได้เนี่ยพี่น้องหลังเลิกงานคือเก่าจ้ะ2 ทุ่มครึ่งนี่พอยี่แม่เขาห้องแล้วจ้ะแซ่บครับพี่น้องบ่มีหอดคำเว้าจ้ะ
บักแตงเป็นกระดันพี่น้องงัดเอาบอกกับผู้ใดบักฟวงบินตั้มนี่ไหมโจเดียวขอรออิ่มแล้วพี่น้องกินหวานกันเด้อบัดเนี่ยบักทุเรียนพูดหน่อยๆจ้าว่าไงดอกอีแม่เพิ่นกินเรือไว้ให้ มันสิว่าแล้วนะจ้าบักทุเรียนแพงอีกแล้วเสียงป้ากับอีแม่อยู่ในห้อง เรียบร้อยดีจ้ากินข้าวกินหวานครบน้องมาสิขออนุญาตลำลาเด้อบัดนี้เด้อ จังไดก็ฝากไว้ในเด้อจ้าพี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องไม้ด้วยการกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็คอมเมนต์ติชมได้เด้อผิดพลาดประการใดอันใดน้องไม้เฮ็ดบ่ถูกต้องคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเด้อจ้านมไม้อ่านทุกคอมเมนต์นะคะสำหรับมื้อนี้นมไม้ไปแล้วจ้าขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นมไม้เด้อพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า